ก้อนๆนี้รู้ไหมครับว่าเป็นอะไรครับเต่า 10 ล้านปีครับอันนี้โครงกระดูกจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ยเซเลนเฮดก็อยู่ตรงนู้นด้วยครับเพื่อนๆไปเลยรีบไปเราต้องเข้ายุคไดโนเสาร์วันนี้เราอยู่กันที่วันเดอร์แลนด์ครับนี่เราก็เป่าครับขี่ไตรเซราท็อปส์อยู่เลยอะว้าวโอเคนี่ครับก็จะเป่าครับอยู่กับพี่ไดโนเสาร์แล้วตอนนี้เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับก็จะมีตั๋วเด็กนะครับนี่1ท่าน200 บาทสำหรับวันนี้นะนี่ครับแล้วก็เป็นตั๋วผู้ใหญ่ครับ320 บาทนะครับอันนี้เป็นวันแม่นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของการเที่ยวแบบอิสระเลยพอเราซื้อตั๋วเสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถเพื่อจะไปที่วันเดอร์แลนด์กันครับเราก็กำลังนั่งรถนะครับเพื่อจะไปเข้าสู่ชมดินแดนไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์ของวันเดอร์แลนด์เสมือนจริงมากๆเลยนะคะเพราะว่ากระพริบตาได้หายใจสะบัดหายนะคะอีกนิดเดียวนะคะจะถึงโลกล้านปีแล้วค่ะโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดินแดนโลกล้านปีกันก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปนะครับตอนนี้ทั้งคันเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับมีเรากันแค่3 คนครับเดี๋ยวเราจอดสนิทนะคะเชิญด้านนี้นะคะเข้าประตูทางเทสทางการเวลาได้เลยนะคะก็ตอนนี้เราขึ้นรถบัสมาจากบริเวณที่จอดรถเรียบร้อยครับตอนนี้เรามาที่โซนแรกแล้วพี่เขามาส่งเราด้วยขอบคุณนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำครับเพื่อทะลุการเวลาไปยังดินแดนไดโนเสาร์ครับนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่นี่นะครับเห็นไหมพอเราลงมาครับนี่จะสวนสวยมากครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าถ้ำเพื่อทะลุการเวลาไปอีกครับตามเจ้าเปาไปครับนี่ไทม์เคปถ้ำการเวลานี่เราอยู่โลกยุคปัจจุบันครับนี่เห็นไหมนี่คือโลกยุคปัจจุบันของเราครับนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ดินแดนไดโนเสาร์ครับนี่ดูถ้ำครับเพื่อนๆโอ้มีน้ำตกด้วยอะเราจะย้อนเวลากลับเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์ครับตามเจ้าเต่ามาเซเลนเฮดก็อยู่ตรงนู้นด้วยครับเพื่อนๆไปเลยรีบไปเราต้องเข้ายุคไดโนเสาร์โอ้ฟังเสียงสิเพื่อนๆดูดิตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำแล้วเพื่อนๆโอ้น้ำไหลทะลุเข้ามาด้วยอ่ะอันนี้เป็นฟอสซิลไดโนเสาร์ครับเพื่อนๆใช่อันนี้เป็นฟอสซิลที่แบบเรืองแสงได้ครับโอ้อันนี้เป็นฟอสซิลหอยครับประเภทพวกแอมโมไนท์ครับเพื่อนๆโอ้โหมีควันด้วยเฮ้ยเปาโครงกระดูกไดโนเสาร์นี่ครับโอ้แล้วก็มีอันนี้ครับเป็นฟอสซิลครับโอ้น่าจะเป็นไข่ของไดโนเสาร์โอวิแรปเตอร์ครับนี่โอเคไปครับเพื่อนๆไปครับเราจะดูว่าดูดิเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนคนสร้างขึ้นมาเลยล่ะแต่จริงๆเป็นเปลือกไข่ไดโนเสาร์ครับนี่เป็นเปลือกไข่ไดโนเสาร์อันนี้เป็นอะไรอ๋อใช่นี่คือกระดูกแผงคอไตรเซราท็อปส์ครับนี่ซอโลพอดครับเพื่อนๆเป็นไข่นะอันนี้เป็นไข่โอ้ฟอสซิลพวกปลาแล้วก็ปูครับอันนี้เป็นปลาอะไรไม่รู้โอ้นี่ฟอสซิลเต็มไปหมดเลยอันนี้ครับเพื่อนๆที่เห็นเป็นก้อนๆนี้รู้ไหมครับว่าเป็นอะไรครับเต่า 10 ล้านปีครับเป็นเต่าครับโอ้แล้วก็นี่ก็จะเป็นมีฟันของสไปโนซอรัสด้วยครับโอ้ยแย่แล้วครับจะเปาถูกไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้วไปครับแย่แล้วเพื่อนๆตอนนี้เจ้าเปาอยู่ดีๆหายไปอ่ะหรือว่าถูกไดโนเสาร์กินไปแล้วไหนเจ้าเปาอ่ะโถ่เอ้ยฟักออกมาจากไข่ไดโนเสาร์นี่เองไหนนี่โครงกระดูกโบโซซอรัสหรือเปล่ายังไม่หมดครับไปครับลุยต่อดูดิ
มันดิ้นได้ด้วยนะมันดิ้นไปครับไปครับเฮ้ยออกมาจากปากไดโนเสาร์แล้วครับตอนนี้เฮ้ยกระสือไซเลนเฮดเจ้าเป้าเร็วหนีไปแล้วเราต้องทะลุไปแล้วเฮ้ยเร็ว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 ไปกันไปกันพี่เดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้โครงกระดูกจิ้งจกหรือเปล่าเนี่ยลูกมันครับที่ฟักออกมาจากเมื่อกี้หรือเปล่าเนี่ยไปครับนี่เราผ่านมาแล้วโอ้เพื่อนๆเราเข้ามาสู่ยุคล้านปีแล้วครับเย่แล้วเจ้าเปาทรีเร็กตัวใหญ่ครับโอ้ยแมงป่องยักษ์โอ้ยเจ้าเปาถูกกัดไปแล้วเอาไปนี่ไดโลโพเพื่อนๆไหนอะไหนไดโลโพยังไงไดโลโพเร็วเดี๋ยวเราจะลอดไปใต้หางตัวนี้ครับมันก็คือไทแรนโนซอรัสยักษ์ครับไปเราต้องไปหลบใต้หางมันครับเพื่อนๆเร็วมานี่ตอนนี้ลองจับเนื้อมันดิเนื้อมันนิ่มๆด้วยเอาเราสามารถเดินเลาะในน้ำนี้ไปได้ครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเราจะเจอไดโนเสาร์ตัวอื่นอีกหรือเปล่าโหดูดิเพื่อนๆเยอะมากเลยไปดูเราต้องตามเจ้าเปาไปครับไปเฮ้ยเปาเดี๋ยวอันนี้คือตัวอะไรเนี่ยนี่มันคือหอยหรือไงเอ้ยนี่มันหอยยักษ์เจอกับนี่ครับอุ้ยนี่มันคืออินโดมินัสนี่นะมันขยับตัวได้ด้วยนะนี่เห็นไหมไหนเฮ้ยแต่เราอะต้องไปอยู่ฝั่งไดโนเสาร์ฝั่งดีครับนี่ครับไตรเซราทอปส์ผู้น่ารักของเราเซนิลเฮดสกิปปิดี้มาข้างหลังโอ้ยพี่ไดโนเสาร์ปล่อยพลังเลยจู๊โอ้ระเบิดไปแล้วครับไปตัวนี้คือตัวอะไรอะสไปโนซอรัสไปเมื่อกี้พ่อเห็นตัวที่บินได้ครับทารานโนดอนเหรอไปได้ไหมเราต้องไปทางไหนอะหาทารานโนดอนอะปีนไปเดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นก็ได้ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูเทรานโนดอนครับโอ้ดูดิตัวนี้ครับสไปโนซอรัสครับที่เราบอกครับนี่เทรานโนดอนอยู่ตรงนี้ครับแต่เราไปดูไม่ได้โอ้อินโดมินัสนี่แบบน่ากลัวมากเลยเพื่อนๆตัวนี้คือใครอะตัวอะไรอะเจ้าเปา เอ็กโคโซรัส ตัวนี้ ไทนีโนซอรัส ไม่ใช่แองกิโอซอรัสครับเพื่อน ตัวนี้น่ากลัวมาสุด ๆใช่อินโดมินัสนะเพื่อนๆมันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ครับตัว โน เนี้ย มิ